ใกล้วันวาเลนไทน์แล้วนะคะใครยังไม่มีของขวัญวันวาเลนไทน์นะคะติดตามคลิปนี้ให้ดีเลยนะคะเนื่องจากวันนี้ Wonder Warehouse จะมาสอนปักนะคะลายวันวาเลนไทน์ลงบนถุงผ้ากันค่ะโดยลายที่เราแจกนะคะจะเป็นลายที่แจกเฉพาะช่วงวันวาเลนไทน์นี้เลยนะคะเป็นลายที่2แล้วนะคะครั้งนี้นอกจากลายนะคะอุปกรณ์อื่นที่ต้องใช้ก็คือไหมปักค่ะโดยใช้จะเป็นไหม10 สีก็ได้นะคะหรือใครอยากได้คุ้มๆปักได้หลายๆลายนะคะแนะนำเป็นไหม50 สีก็จะคุ้มกว่าค่ะต่อมานะคะก็คือสะดึงใช้เป็นสะดึง5 นิ้วนะคะต่อมาก็คือเข็มปักค่ะโดยเราใช้ทั้งเข็มรุ่นเล็กและรุ่นใหญ่เลยนะคะในการปักครั้งนี้ค่ะแล้วก็อันนี้ก็คือปากกาล่องหนแล้วก็ที่ส่วนเข็มค่ะสุดท้ายนะคะก็คือถุงผ้าค่ะใครไม่มีอุปกรณ์นะคะสามารถสั่งซื้อกับ Wonder Warehouse ได้นะคะโดยเฉพาะช่วงนี้ที่เรากำลังแถมลายปักซึ่งนอกจากลายนี้เรามีอีก2ลายด้วยนะคะทักมาถามพวกเราได้เลยนะคะที่ Line ID @Wonder Warehouse นะคะหรือมีลิงก์อยู่ใน description box ด้านล่างนี้เลยค่ะส่วนใครมีอุปกรณ์พร้อมแล้วเดี๋ยวเราเริ่มปักกันเลยค่ะเราจะเริ่มจากการร่างลายลงบนถุงผ้าก่อนนะคะวิธีการนะคะเอาแผ่นลายที่เราแจกฟรีนะคะเอามาพับได้เลยนะคะเพื่อที่เราจะสอดอีแผ่นลายนี้นะคะเข้าไปในถุงผ้าค่ะเนื่องจากถุงผ้าเราบางนะคะเราก็คือจะสามารถมองเห็นลายทะลุผ้าออกมาเลยค่ะอันนี้เราเอาไม้บรรทัดมาวัดเพื่อให้ลายมันอยู่ตรงกลางผ้าจริงๆนะคะพอกะตำแหน่งได้ตามต้องการแล้วเราก็คือใช้ปากกาล่องหนนะคะวาดทับลงบนลายได้เลยค่ะปากกาล่องหนนะคะมีคุณสมบัติก็คือตัวหมึกนะคะมันจะระเหยหายภายใน 1-2 วันเราไม่ต้องเอาไปซักออกเลยค่ะขั้นตอนต่อมาคือการใส่สะดึงนะคะเราก็คือไขสะดึงให้มันหลวมนะคะแล้วก็คือเอาไส้ในสะดึงนะคะใส่เข้าไปในถุงผ้าค่ะจัดตำแหน่งให้เรียบร้อยเสร็จแล้วปุ๊บก็เอาข้างนอกนะคะครอบลงบนถุงผ้าเลยค่ะแล้วก็อันนี้ก็ต้องขยายให้มันใหญ่นิดนึงนะคะเพราะบางทีผ้ามันหนามันจะครอบไม่ลงพอครอบลงแล้วนะคะเราก็คือดึงผ้าให้ตึงนะคะแล้วก็ไขสะดึงให้แน่นค่ะแล้วจากนั้นนะคะเวลาเราปักนะคะเราใช้วิธีการเปิดถุงผ้าให้มันกว้างๆด้านหลังแบบนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะลงมือปักกันได้เลยค่ะส่วนแรกเราจะปักเป็นกุหลาบ3 มิติก่อนนะคะเราจะใช้เป็นเข็มปักมือนะคะกับไหมทั้งเส้นไม่ต้องแยกไหมเลยนะคะการปักกุหลาบนะคะจริงๆเราสอนหลายครั้งนะคะเดี๋ยวเราขอไปเร็วนิดนึงนะคะขั้นตอนแรกเลยนะคะก็คือเราจะทำเป็นเส้นโครงของกุหลาบก่อนนะคะโดยเราปักนะคะเป็นเส้นเหมือนดอกจันที่มี5 แฉกนะคะตามนี้เลยค่ะนั่นก็คือเราจะปักทะลุจุดกึ่งกลางของกุหลาบนะคะแล้วก็ปักแยกออกไปเป็น5 แฉกนะคะเหมือนเป็นดอกจันค่ะพอได้ดอกจัน5 แฉกอันนี้นะคะต่อมาเราจะเริ่มทอตัวกลีบกุหลาบกันแล้วค่ะโดยการเอาเข็มนะคะแทงทะลุผ่านจุดกึ่งกลางของดอกจันนะคะอันนี้เป็นจุดเริ่มต้นของการทอของเราค่ะเสร็จแล้วปุ๊บเราจะเริ่มทอกลีบกุหลาบนะคะโดยการเอาเข็มนะคะสอดไปตามแฉก5 แฉกอันนี้นะคะโดยสอดสลับกันระหว่างสอดด้านล่างอันนี้นะคะเส้นแรกก็คือสอดด้านล่างเส้นที่2ทับด้านบนเส้นที่3ก็คือสอดด้านล่างนะคะอันนี้คือเราทอไป3 เส้นแล้วค่อยดึงทีเดียวนะคะมันจะได้เร็วๆอันนี้เสร็จไปแล้วนะคะเส้นที่3นะคะเมื่อกี้คือสอดด้านล่างเพราะฉะนั้นเส้นที่4ก็คือทับด้านบนแล้วก็ไปสอดด้านล่างของเส้นที่5แล้วก็ไปทับด้านบนของเส้นที่6นะคะอันนี้สอดด้านล่างเส้นที่5ทับด้านบนเส้นที่6สอดด้านล่างเส้นที่7แล้วเราคือทำวนไปเรื่อยๆค่ะก็คือสอดทับสอดทับสอดใต้ทับสอดใต้ทับนะคะไปวนไปเรื่อยๆมันจะเกิดออกมาเป็นกลีบกุหลาบนะคะเดี๋ยวเราจะไปเร็วๆให้ดูค่ะอันนี้พอเราทำวนไปเรื่อยๆนะคะมันก็จะเกิดออกมาเป็นดอกกุหลาบ3 มิติเลยค่ะเราก็ทำนะคะจนมันได้ความหนาแล้วก็ความขนาดของกุหลาบตามที่เราต้องการแล้วนะคะพอโอเคแล้วปุ๊บเราก็คือปักเข็มนะคะทะลุกลับไปด้านหลังผ้าแล้วก็ทำปมได้เลยค่ะเพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะวิธีการทำกุหลาบ3 มิติค่ะลายต่อมานะคะเราจะปักลายซาตินสติชนะคะซึ่งเราสอนลายที่มากคิดว่าทุกคนน่าจะพอทำเป็นนะคะเดี๋ยวเราจะไปเร็วๆนิดนึงนะคะโดยเราจะใช้นะคะเนื่องจากลายของเราเล็กละเอียดมากนะคะเราจะใช้เป็นเข็มเล็กคละขนาดนะคะแล้วก็ไหมเส้นย่อยนะคะเพียงเส้นเดียวเท่านั้นค่ะวิธีการปักนะคะก็คือเราปักนะคะ1ก็คือทำโครงของเส้นซาตินสติชที่เราต้องการปักนะคะเพื่อเป็นการกำหนดทิศทางของการปักของเราค่ะอันนี้คือเราจะปักเป็นตั้งแบบนี้นะคะกับดอกไม้ค่ะเราก็คือทำโครงให้เสร็จทั้งอันพอทำเสร็จทั้งอันเสร็จแล้วปุ๊บเราค่อยปักให้มันทึบค่ะวิธีนี้นะคะมันจะทำให้การปักซาตินสติชของเรานะคะเป็นระเบียบแล้วก็เรียงตัวสวยงามไม่มีส่วนไหนที่มันเป็นเส้นเบี้ยวหรือเส้นหนาเกินไปค่ะอันนี้ก็เสร็จแล้วค่ะซาตินสติชดอกแรกค่ะเป็นแบบนี้ค่ะต่อมาส่วนผลเชอร์รี่รูปหัวใจนะคะก็ทำเหมือนกันเลยค่ะปักซาตินสติชนะคะด้วยเข็มเล็กนะคะแล้วก็ไหมปักเส้นย่อยเพียงเส้นเดียวค่ะเนื่องจากอันนี้ค่อนข้างเล็กมากนะคะก็ค่อยๆทำนิดนึงนะคะก็ปักเรียงกันไปเรื่อยๆนะคะจนเต็มพื้นที่เหมือนกันค่ะอันนี้ส่วนน้องใบไม้นะคะก็ซาตินสติชเหมือนกันเลยค่ะปักโครงนะคะโดยอันนี้เราทำเป็นเส้นปักเป็นแนวเฉียงๆนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะปักทึบให้เต็มเหมือนกันค่ะต่อมาใบของกุหลาบนะคะก็ซาตินสติชเหมือนกันค่ะแต่เราปักให้มีเทคนิคนิดนึงก็คือครึ่งใบบนนะคะเราปักเป็นสีเขียวอ่อนแล้วครึ่งใบล่างเราปักเป็นสีเขียวเข้มค่ะอันนี้ก็คือกำลังปักให้มันแน่นเต็มทั้งอันนะคะ
พอเราปักทิปซาตินสติชเสร็จทั้งอันแล้วนะคะต่อมาเราปักเป็นลายเส้นบ้างนะคะโดยทั้งแผ่นนี้นะคะเราใช้เป็นลายด้นถอยหลังทั้งหมดเลยค่ะด้นถอยหลังหรือ back stitch นะคะเราก็เคยสอนกันแล้วนะคะวิธีการนะคะก็คือปักล้ำไปข้างหน้าเสร็จ1ช่อง stitch นะคะแล้วก็ปักย้อนกลับมาจุดเริ่มต้นของเส้นค่ะต่อมานะคะ stitch ที่2ทำเหมือนกันเลยค่ะปักล้ำไปข้างหน้าก่อนนะคะแล้วค่อยปักย้อนกลับมาที่จุดปลายของเส้น stitch ที่แล้วค่ะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะก็คือจะเกิดต่อกันเป็นลายเส้นนะคะจะเป็นลักษณะที่เหมือนเป็นเส้นประค่ะซึ่งเราว่าน่ารักดีค่ะอันนี้กิ่งไม้อันนะคะเราก็คือใช้ back stitch หรือด้นถอยหลังเหมือนกันค่ะปักด้นถอยหลังวนกันไปเลยค่ะส่วนกิ่งเชอรี่นะคะเราจะปักง่ายสุดๆเราไม่รู้จะเรียกเป็นลายอะไรเลยนะคะวิธีการนะคะก็คือปักทะลุขึ้นมานะคะแล้วเสร็จแล้วปุ๊บก็ยาวไปแล้วก็ปักลงนะคะอันนี้ก็คือจะได้เป็น1กิ่งของเชอรี่แล้วค่ะแล้วก็คืออีก2ฝั่งนะคะก็คือทำเหมือนกันเลยค่ะต่อมาเทคนิคคิดตลอดการนะคะมีทุกลายเลยนะคะนั่นก็คือการปัก French knot ค่ะหรือการทำปมค่ะวิธีการนะคะก็คือปักทะลุมาในจุดที่เราต้องการทำปมนะคะวางสะดึงลงกับพื้นนะคะใช้ไหมนะคะพันปลายเข็ม 1-2 รอบนะคะแล้วแต่เรานะคะแล้วเสร็จแล้วปุ๊บก็ปลายเข็มนะคะแทงกลับเข้าไปในผ้านะคะแล้วก็ดึงเข็มค่ะโดยเอานิ้วโป้งมือซ้ายนะคะกดไหมตลอดจนไหมนะคะมันหลุดพ้นผ้าไปแล้วค่อยปล่อยนิ้วค่ะถ้าปล่อยนิ้วโป้งก่อนเดี๋ยวมันจะกลายเป็นปมก่อนที่ไหมมันจะหลุดหมดนะคะเดี๋ยวทำให้ดูอีกทีนะคะปักทะลุในจุดที่ต้องการที่จะมีปมนะคะวางสะดึงลงกับพื้นนะคะเอาปลายไหมนะคะพันเข็มนะคะเสร็จแล้วปุ๊บก็เอาเข็มนะคะแทงทะลุกลับไปในผ้านะคะเอานิ้วโป้งมือซ้ายนะคะกดไหมไว้นะคะแล้วก็ดึงเข็มค่ะค่อยปล่อยตอนสุดท้ายทีนี้ก็ได้ปม French knot แล้วค่ะต่อมาคำพูดตรงกลางนะคะจริงๆลูกค้าจะใช้คำพูดที่เราให้มาในไลน์ก็ได้นะคะหรือว่าใครนะคะครีเอทนะคะอยากใช้คำของตัวเองก็ได้นะคะอาจจะเป็นชื่อย่อแฟนกับชื่อย่อเรานะคะอย่างเราในกรณีเราใช้คำเป็นคำว่า always นะคะโดยเราไม่ต้องเอาฟอนต์จากไหนเลยนะคะเราใช้เป็นลายมือเราเองนะคะเขียนไปเลยค่ะโดยวิธีการนะคะเราก็คือเขียนคำที่เราต้องการนะคะลงบนกระดาษก่อนนะคะพอเขียนแล้วเราพอใจเสร็จแล้วปุ๊บเราก็เอากระดาษที่เราร่างเนี่ยนะคะสอดเข้าไปในถุงผ้านะคะเสร็จแล้วปุ๊บก็ใช้ปากกาล่องหนนะคะวาดตามลายที่เราเห็นเลยค่ะต่อมาเราก็มาปักกันนะคะโดยเราจะปักแบบง่ายสุดๆเลยนะคะก็คือใช้เป็นเข็มเล็กนะคะแล้วก็ใช้ไหมเส้นย่อยเส้นเดียวนะคะแล้วก็คือปักตามตัวแบบตัว A นะคะแล้วก็คือใช้เป็นเส้นสติชเส้นเดียวนะคะก็คือปักขึ้นปักลงแบบง่ายๆไปเลยค่ะเนื่องจากลายของเรามันเล็กมากค่ะอันนี้ก็ปักมาจนสุดแล้วนะคะตัว S นะคะเบี้ยวๆนิดนึงค่ะแต่นี่คือผลงานสำเร็จของเราค่ะเป็นคำว่า always ค่ะพาร์ทสุดท้ายนะคะสำหรับใครต้องการปักคำว่า better together นะคะที่มากับลายปักนะคะเราแนะนำเลยนะคะว่าควรใช้เทคนิคที่เรียกว่าการปัก stem stitch นะคะวิธีการปัก stem stitch นะคะก็คือคล้ายการปัก back stitch หรือด้นถอยหลังนะคะก็คือปักล้ำไปข้างหน้านะคะแต่เวลาเราปักย้อนกลับมานะคะแทนที่จะย้อนมาที่จุดปลายของ stitch ที่แล้วนะคะเราจะย้อนเหลื่อมเข้าไปนะคะเพื่อให้เส้นนะคะมาดูต่อเนื่องไม่เป็นเส้นประค่ะเดี๋ยวเราทำให้ดูชัดๆอีกทีนะคะก็คืออันนี้เดี๋ยวปัก stitch แรกนะคะคือปักล้ำไปข้างหน้าย้อนไปข้างหลังอันนี้เป็นเส้น stitch ที่1นะคะส่วน stitch ที่2นะคะคือล้ำไปข้างหน้าเหมือนกันแต่ว่าเรานะคะจะคือปักย้อนซ้อนมาบนเส้น stitch เส้นแรกเลยค่ะเพื่อให้เส้นมาดูต่อเนื่องค่ะโดยเนื่องจากลายปักเราเล็กมากนะคะแนะนำใช้เป็นเข็มเล็กนะคะแล้วก็ไหมเส้นย่อย1เส้นนะคะก็คือปักไปเรื่อยๆนะคะส่วนที่มันจะมีส่วนยากนิดนึงก็คือส่วนที่เวลามันเลี้ยวโค้งนะคะวิธีการปักนะคะก็คือเราพยายามปักนะคะให้ทุกฝีเข็มของเรานะคะทะลุผ่านลายที่เราร่างเอาไว้นะคะมันจะทำให้โค้งของเรานะคะมันไม่มีการเหมือนแบบออกนอกเส้นนะคะและที่สำคัญนะคะในส่วนโค้งนะคะเราสามารถทำสติชให้มันถี่มากๆนะคะมันจะทำให้โค้งของเราดูเนียบขึ้นค่ะอันนี้เราทำจนเสร็จนะคะจนถึงตัว R ค่ะก็ค่อนข้างยากนิดนึงนะคะแต่คิดว่าทุกคนฝึกกันได้ค่ะส่วนใครยังไม่มั่นใจนะคะก่อนปักลงบนถุงผ้าหรือผ้าเช็ดหน้านะคะแนะนำให้ฝึกปักให้ได้ก่อนนะคะแล้วจะได้ไม่ผิดพลาดตอนเวลาปักงานจริงค่ะนะคะกับคลิปสอนปักวันวาเลนไทน์นะคะค่อนข้างยาวนิดนึงนะคะแต่ว่าเทคนิคจัดเต็มแน่นมากๆเลยนะคะก็หวังว่าทุกคนนะคะจะสามารถเอาไปทำของขวัญพิเศษให้คนพิเศษได้เลยนะคะใครนะคะอยากได้อุปกรณ์งานปักนะคะทั้งอุปกรณ์งานปักแล้วก็ตัวลายที่แถมฟรีรวมทั้งถุงผ้านะคะ Wonder Warehouse มีขายนะคะสามารถทักมาได้นะคะที่ line ID @Wonder Warehouse นะคะหรือมีลิงก์อยู่ใน description box ด้านล่างนี้เลยค่ะใครชอบงานฝีมือนะคะเรามีคลิปสอนงานปักเยอะมากๆเลยนะคะมาติดตามพวกเราได้นะคะทั้งทาง Facebook IG และ YouTube Channel Wonder Warehouse นะคะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะให้กำลังใจพวกเราด้วยนะคะโดยการกดไลค์กดแชร์หรือ Subscribe ก็ได้ค่ะขอบคุณที่ติดตามนะคะ Wonder Warehouse